มาดูที่เลขาธิการนาโต้ค่ะเยนสโตเทนเบิร์กนะคะได้พูดถึงคลังแสงนิวเคลียร์ของนาโต้ค่ะว่าคือหลักประกันสูงสุดด้านความมั่นคงและเพื่อสันติภาพแต่ว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนท่ามกลางสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงนะคะเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าสหรัฐเองซึ่งเป็นสมาชิกหัวเรือใหญ่ของนาโต้มักจะส่งอาวุธนิวเคลียร์เข้าไปประจำการแทบทุกประเทศในยุโรปแต่ว่านาโต้เนี่ยไม่เคยได้พูดถึงเรื่องนี้อย่างเป็นทางการสักครั้งเลยนะคะสโตเทนเบิร์กเองขยายความเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนทางยุทธศาสตร์ที่ไปเกี่ยวข้องกับคลังแสงนิวเคลียร์ของนาโต้ค่ะด้วยการที่เขายกตัวอย่างการที่เนเธอร์แลนด์ประกาศเมื่อไม่นานมานี้ว่าฐานทัพในประเทศจะเป็นสถานที่ประจำการเครื่องบินขับไล่ F-35 ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้และสหรัฐอยู่ระหว่างปรับปรุงคลังแสงนิวเคลียร์ของตัวเองที่กระจายอยู่แถบทั้งยุโรปด้วยขณะเดียวกันค่ะศักยภาพและประสิทธิภาพด้านนิวเคลียร์ของรัสเซียก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเชิงวาทกรรมต่างๆนะคะหรือการซ้อมรบด้านนิวเคลียร์ยุทธวิธีค่ะยังได้วิตกกังวลนะคะเกี่ยวกับการพัฒนาด้านนิวเคลียร์ของจีนด้วยซึ่งจะเพิ่มขึ้นอย่างมากภายในอีกไม่กี่ปีนับจากนี้และพิสัยทำการของอาวุธนิวเคลียร์ของจีนอาจจะครอบคลุมถึงประเทศสมาชิกนาโต้หลายแห่งด้วยค่ะครับคุณผู้ชมครับในขณะที่ฝั่งของยูเครนเองนั้นเนี่ยครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่ากองทัพยูเครนนั้นได้ใช้อาวุธที่ตะวันตกมอบให้นั้นเนี่ยครับทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียถึง3เครื่องบนแหลมไครเมียด้วยกันนะครับเป็นการตอบโต้กองทัพรัสเซียที่ส่งโดรนติดอาวุธถล่มกรุงเคียฟเมืองหลวงรวมถึงเนี่ยครับได้มีการดำเนินการถล่มในหลายเมืองด้วยกันคือในครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับกองทัพรัสเซียนั้นส่งฝูงโดรนเนี่ยไปโจมตีกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนเมื่อคืนวันที่12มิถุนายนที่ผ่านมารวมถึงแคว้นดานิโปรเปตอฟนะครับซาปอริเซียปอนตาวาคาคีฟและก็วินนิเซียนะครับก็เรียกว่าถูกโจมตีจากโดรนของรัสเซียเนี่ยอย่างต่อเนื่องหลังจากนั้นปรากฏว่าฝั่งของยูเครนนั้นมีการตอบโต้ครับโดยได้มีการเล็งเป้ายิงโจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่าง S-300 บนแหลมไครเมียเนี่ยเสียหายไป1เครื่องแล้วก็บอกว่า S-400 นั้นก็เสียหายไป2เครื่องด้วยกันนะครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยข้อมูลเกี่ยวกับเรดาร์เครื่องที่3นั้นกำลังอยู่เรื่องของการตรวจสอบยืนยันนะครับนายพลยูเครนนั้นก็บอกนะครับว่านี่เป็นความสำเร็จของกองทัพยูเครนอีกครั้งหนึ่งในการที่จะดำเนินการกับระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียซึ่งระบบ S-400 ของรัสเซียนั้นเนี่ยถูกพัฒนาขึ้นในยุคทศวรรษ 1990 ครับโดยมีการใช้ขีปนาวุธ4แบบครอบคลุมระยะการยิงตั้งแต่40กิโลเมตรถึง400กิโลเมตรและมีระบบเรดาร์ที่ระยะตรวจจับได้ไกลถึง600กิโลเมตรโดยนิตยสารดีอีโคโนมิกนั้นเนี่ยเคยยกย่องนะครับให้ S-400 นั้นเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ดีที่สุดในโลกมีราคาเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ 18,000 ล้านบาทนะครับถึง 20,000 ล้านบาทกันเลยทีเดียวครับฝั่งของรัฐบาลอินเดียตอนนี้ออกมาเรียกร้องให้รัสเซียส่งพลเมืองอินเดียที่ถูกเกณฑ์โดยกองทัพรัสเซียนะคะให้ไปรบในสมรภูมิยูเครนค่ะกลับมายังอินเดียเพราะว่าก่อนหน้านี้มีรายงานเข้ามาว่าชาวอินเดียที่ถูกเกณฑ์ไปรบที่ยูเครนเนี่ยเสียชีวิต2รายเร็วๆนี้เลยนะคะวินัยควาตรารัฐมนตรีต่างประเทศนะคะโดยกระทรวงการต่างประเทศของอินเดียได้ระบุเอาไว้ค่ะว่าได้ติดต่อกับทางการรัสเซียเพื่อจะจัดเตรียมการส่งศพของชาวอินเดียทั้ง2คนกลับที่มาตุภูมิก่อนหน้านี้อินเดียเนี่ยเปิดเผยว่าทางการกำลังเจรจากับรัสเซียถึงความเป็นไปได้ในการนำพาพลเมืองของพวกเขาเองที่อ้างว่าถูกหลอกให้ทำงานให้กับกองทัพรัสเซียกลับมายังที่อินเดียนะคะอินเดียจริงๆแล้วหลีกเลี่ยงการแสดงจุดยืนต่อต้านรัสเซียในเวทีขององค์กรสหประชาชาติผ่านการลงคะแนนเสียงมาโดยตลอดค่ะรวมถึงอินเดียก็หลีกเลี่ยงในการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ปูตินนะคะทั้งนี้เองอินเดียถือว่ารัสเซียเป็นพันธมิตรที่มั่นคงผ่านช่วงเวลาอันยาวนานในยุคสงครามเย็นผ่านความร่วมมือด้านความมั่นคงน้ำมันอาวุธนิวเคลียร์การสำรวจพลังงานและอวกาศค่ะหน่วยงานสืบสวนของรัฐบาลกลางอินเดียระบุค่ะว่าได้มีการไทลายเครือข่ายค้ามนุษย์ก่อนหน้านี้หน่วยงานนี้ก็คือเขาไปหลอกลวงล่อลวงผู้คนไปยังรัสเซียมีการเปิดเผยว่าเครือข่ายค้ามนุษย์เหล่านี้อ้างว่าจะจ้างงานชาวอินเดียทั้งที่มีชาวอินเดียอย่างน้อย35คนถูกส่งไปยังรัสเซียผ่านทางไหนหน้าขณะที่ทางฝั่งของประเทศใกล้เคียงอินเดียอย่างศรีลังกาค่ะก็มีรายงานว่าชาวศรีลังกาสูญหายไปอย่างน้อย16คนศรีลังการัสเซียได้จัดเจรจากันเมื่อเดือนที่แล้วเพื่อแก้ไขปัญหาของชาวศรีลังกาถูกหลอกเกณฑ์ไปรบให้ฝ่ายรัสเซียในสงครามยูเครนโดยทางการศรีลังกาเปิดเผยว่าพลเมืองของตนเนี่ยถูกหลอกให้เดินทางไปโดยได้รับสัญญาว่าจะได้รับเงินเดือนสวัสดิการที่ดีรวมถึงสัญชาติรัสเซียด้วยไม่เพียงแต่อินเดียศรีลังกายังมีเนปาลด้วยค่ะเป็นหนึ่งในประเทศที่กำลังเผชิญกับปัญหาคล้ายๆกัน
เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนปาลได้ขอให้รัสเซียส่งชาวเนปาลหลายร้อยคนที่เกณฑ์ไปรบให้ยูเครนกลับมาสู่ประเทศทั้งนี้มีรายงานว่าชาวเนปาลอย่างน้อยๆนะคะ14 คนเสียชีวิตในสงครามที่ยูเครนค่ะครับในขณะที่ทางด้านกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้ประกาศเมื่อวานนี้นะครับว่ารัฐบาลของเกาหลีใต้นั้นกำลังจับตามองการเตรียมการเยือนเกาหลีเหนือของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียอย่างใกล้ชิดซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยครับเจ้าหน้าที่ระดับสูงในสำนักงานประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ก็บอกว่าคาดหมายว่าปูตินนั้นจะเดินทางเยือนเกาหลีเหนือภายในอีกไม่กี่วันข้างหน้าอย่างไรก็ตามนะครับไม่มีการยืนยันกำหนดการเยือนเกาหลีเหนือของปูตินจากทั้งสองประเทศไม่ว่าจากทำเนียบเครมลินของรัสเซียนะครับหรือทางด้านในส่วนของฝั่งเกาหลีเหนือแต่อย่างใดนะครับทั้งนี้ทั้งรัสเซียและเกาหลีเหนือนั้นต่างเผชิญมาตรการการคว่ำบาตรจากนานาชาตินะครับโดยทั้งสองประเทศได้หันมากระชับความสัมพันธ์ระหว่างกันแนบแน่นยิ่งขึ้นนับจากรัสเซียนั้นเนี่ยครับเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อปี 2565 ขณะที่มีการกล่าวหาเกาหลีเหนือว่าได้จัดหาอาวุธให้กับรัสเซียเพื่อใช้สำหรับสงครามในยูเครนอีกด้วยครับสื่อสหรัฐเองก็เปิดเผยนะคะว่ารัสเซียจะแทรกแซงการเลือกตั้งของสหรัฐค่ะเพื่อทำให้ประเทศอ่อนแอลงและบ่อนทำลายการสนับสนุนของยูเครนด้วยดูจากรายงานแล้วได้อ้างข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ที่ไม่เปิดเผยชื่อค่ะจากสำนักงานผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติของสหรัฐระบุว่ารัสเซียเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงที่สุดในรอบการเลือกตั้งครั้งนี้โดยรัสเซียอาจมองว่าการเลือกตั้งเป็นโอกาสในการบรรลุเป้าหมายที่กว้างขึ้นทั้งในเรื่องของการลดการสนับสนุนในความพยายามทางทหารของยูเครนเข้ามากัดกร่อนความเชื่อมั่นในสถาบันประชาธิปไตยและบ่อนทำลายความไว้วางใจในสหรัฐให้เป็นวงกว้างมากขึ้นเจ้าที่เนี่ยระบุต่อค่ะว่าชุมชนข่าวกรองคาดว่ารัสเซียจะใช้ประโยชน์จากความแตกแยกทางสังคมในสหรัฐรวมถึงประโยชน์จากการประท้วงในวิทยาลัยที่มีผู้คนออกมาสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ในความขัดแย้งในฉนวนกาซาขณะเดียวกันในการเลือกตั้งในปีนี้ 2024 นี้อิหร่านก็ยังสนใจที่จะมีอิทธิพลต่อวงจรนี้เหมือนอดีตเช่นเดิมเลยนะคะโดยตั้งใจจะทำหน้าที่เป็นตัวแทนความสับสนวุ่นวายหว่านความขัดแย้งภายในแม้แต่จะส่งเสริมความรุนแรงมากกว่าที่จะส่งเสริมผู้คนคนใดคนหนึ่งด้วยซ้ำไปขณะที่ไปมองในส่วนของจีนเองก็จะมีการใช้แนวทางที่ระมัดระวังมากขึ้นเนื่องจากตระหนักได้ถึงผลที่ตามมาที่อาจจะเกิดขึ้นจากการแทรกแซงของการเลือกตั้งด้วยค่ะครับนี่ฮะสหรัฐอเมริกานั้นก็พยายามที่จะกล่าวหาว่าเดี๋ยวรัสเซียนั้นเนี่ยจะมีการดำเนินการแทรกแซงพวกเขาเนี่ยนะครับในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้นะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ